ใบหอมใบหอมหอมไม่ใส่ชูรสรสดีด้วยนะหน้าเซเว่นหรือเปล่าใช่สวยใช่ไหมแสนก็ว่าอร่อยอย่างย้ายมาย้ายมาตรงนั้นมันลำบากไงนี่ที่ตั้งแถวก็จำไม่ได้ว่าเคยทานเอาหัวปีไหมคะแล้วนี่มันดีขึ้นยังเริ่มแล้วนะนี่ลูกค้าในเก่ายังรู้ไม่หมดนะแล้วก็ขายมาสิบกว่าปีนะแบบเป็นคนโยกที่บ่อยขอให้ที่นี่เป็นที่ที่ถาวรที่สุดเหนื่อยมากเลยย้ายบ่อยมากค่าเช่าแพงกว่าที่นู่นมันบางทีมันจะเจอปัญหาเองเราไม่รู้บางทีก็มันมาเองอะปัญหามันมาเองเราก็ทำให้เราต้องย้ายแต่อันนี้ไม่มีปัญหานะแต่เหนื่อยในกับการตั้งร้านไอ้ใครดีตั้งร้านเหนื่อยไงตรงนั้นก็เลยมันไม่ได้ว่าตั้งได้เลยอย่างนี้นะต้องเก็บออกมาก็เลยเบื่อไงทุกอย่างนะเจอหน้าฝนโอ้ล้ามากเลยอ่ะอายุไม่เยอะขึ้นไปก็เลยพอพี่ก็ชวนก็มาก็แบบเครียดเพราะว่ามันก็ขายดีอยู่แล้วลูกค้าจะมาตามไหมอะไรมึงคิดแต่ละครได้ติดป้ายไหมต้องติดป้ายไหมป้ายแต่ตอนนี้ไม่ติดได้ละเริ่มดีไม่ติดได้ละแรกๆคนตอนนี้ติดเฉยละเพราะลูกค้าเริ่มหายนี่มันไม่มีหน้าร้านใช่ป่ะลูกค้าเขานึกว่าเรากลับบ้านหรือไปไหนตอนนี้เขาถามละเท่าไหร่ครับ